นี่เป็นหนึ่งในเพลงที่มีเบื้องหลังน่าสนใจที่สุดในวงการ J-POP แล้วก็อนิเมะเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเพลงมารุโกะเพลงอนิเมะในตำนานหนึ่งในเพลงสำหรับเด็กที่ติดหูที่สุดและยังคงใช้เพลงนี้อย่างยาวนานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันจากครั้งหนึ่งที่มันเคยเป็นแค่เพลงปิดที่ตอนแรกกะจะออกมาแค่แป๊บเดียวเนื้อเพลงก็ดูมีความอีหยังเดสกะศิลปินนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับไปควักเอาใครก็ไม่รู้จากค่ายที่ว่างงานอยู่มารวมตัวกันแถมยังตั้งชื่อวงประชดประชันล้อเลียนกะว่ายังไงก็ไม่ดังแน่ๆแต่สุดท้ายแล้วมันดันกลับกลายเป็นตำนานจากเพลงปิดสู่เพลงเปิดเปลี่ยนนักร้องมาแล้วหลายต่อหลายคนหลายยุคสมัยนะครับนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อแปลกประหลาดแบบไม่ค่อยมีความหมายว่าโอโดรุปงโปโกรินปีชาละปีชาละรับรองว่าร้องตามกันได้ทุกคนนะครับแถมเพลงนี้ยังเคยมีเวอร์ชันไทยอีกด้วยแล้ววันนี้เนื่องจากอยู่ในสัปดาห์วันเด็กในประเทศไทยนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาทำความรู้จักกับเพลงนี้ให้มากขึ้นขอบอกเลยว่าเบื้องหลังของเพลงน่ารักเพลงนี้นั้นมีเรื่องราวน่าสนใจมากๆซ่อนอยู่นะครับไปชมกันเลยครับกับโอโดรุปงโปโกรินสุดยอดเพลงฮิตในตำนานของญี่ปุ่นที่ยังคงถูกร้องมาจนถึงปัจจุบันสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะเนื่องจากสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์วันเด็กนะครับก็เลยจะขอเข้าธีมหน่อยมาพูดถึงเพลงสำหรับเด็กเพลงหนึ่งที่ผู้ใหญ่หลายๆคนนั้นร้องกันได้ดีเลยเพราะว่าปัจจุบันมันก็ยังคงถูกใช้เป็นเพลงเปิดอนิเมะในตำนานอย่างมารุโกะจังอยู่เลยนะครับโดยมันมีการเปลี่ยนศิลปินส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นโดยเวอร์ชันล่าสุดณขณะนี้ครับหลายๆคนน่าจะได้ฟังกันบ้างแล้วนั่นก็คือเวอร์ชันของอาโดะครับศิลปินขวัญใจเด็กเจนใหม่นั่นเองซึ่งกว่าจะไปถึงเวอร์ชันของอาโดะเนี่ยผมจะขอพาย้อนเวลากลับไปเมื่อ36 ปีก่อนในปี 1990 ที่เพลงนี้ถือกำเนิดขึ้นมาว่ามันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังเพลงอันแสนติดหูเพลงนี้บ้างก่อนอื่นเพื่อนๆก็คงรู้จักมารุโกะจังกันอยู่แล้วเนาะถือว่าเป็นการ์ตูนคลาสสิกของญี่ปุ่นควบคู่กันมากับชินจังเสน่ห์ของเรื่องหนูน้อยจอมซ่ามารุโกะนั้นก็คือความเรียบง่ายของมันครับลายเส้นก็ถือว่าไม่ได้วิจิตรพิสดารอะไรนะดูเรียบง่ายจนน่าแปลกใจเรื่องราวในเรื่องก็เป็นเรื่องราวของมารุโกะครับเป็นเรื่องราวทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีพลังพิเศษไม่สามารถแปลงร่างไปสู้กับเหล่าร้ายได้ไม่มีของวิเศษจากโลกอนาคตมารุโกะจังตัวเองในเรื่องเป็นเพียงเด็กสาวธรรมดาที่ใช้ชีวิตแบบธรรมดาในครอบครัวธรรมดาที่อาจจะติ้งต้องไปบ้างแต่ก็สร้างเรื่องราวที่สนุกสนานมาตลอดหลายทศวรรษนะครับโดยมังงะเรื่องนี้เป็นผลงานการเขียนของนักเขียนผู้ล่วงลับนามว่าโมโมโกะซากุระใช่ครับก็คือตัวละครมารุโกะในเรื่องเลยซากุระโมโมโกะก็เป็นนามปากกาของอาจารย์มิกิมิอุระนะครับนักวาดมังงะผู้ลึกลับเพราะเธอนั้นไม่ค่อยได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตส่วนตัวเท่าไหร่จนกระทั่งเธอเสียชีวิตจากไปอาจารย์โมโมโกะมีผลงานการเขียนมังงะหลายเรื่องนะครับแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดจนขึ้นแท่นตำนานของญี่ปุ่นเลยของเธอนั้นก็คือเรื่องนี้แหละครับจิบิมารุโกะซึ่งเรื่องมารุโกะเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นเรื่องที่อาจารย์เขาตั้งใจเอาเรื่องราวในวัยเด็กของตัวเองมาใช้เป็นแก่นของเรื่องนะครับเราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ก้าวข้ามมาตั้งแต่ยุค 70 80 90 ยาวมาจนถึงปัจจุบันเรื่องราวที่เรียบง่ายของเด็กสาวคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของหลายๆคนตอนเรียนขี้เกียจเรียนบ้างทำเรื่องติ๊งต้องบ้างโดนดุบ้างทำเรื่องผิดพลาดอะไรบ้างซึ่งเรื่องมารุโกะนั้นก็ดำเนินเรื่องแบบนั้นเลยนะครับมังงะเรื่องนี้วางขายครั้งแรกในปี 1986 แล้วก็ถูกนำมาทำเป็นอนิเมะออกฉายครั้งแรกในช่วงต้นปี 1990 เริ่มต้นยุค 90 แล้วก็ยิ่งยาวมาจนถึงยุคปัจจุบันกลายเป็นตำนานอนิเมะเรื่องที่เด็กๆรู้จักผู้ใหญ่รู้จักและต่างชาติรู้จักไม่ต่างกับชินจังโดราเอมอนโปเกมอนและหนึ่งในสิ่งที่เป็นตัวแทนของอนิเมะมารุโกะที่รู้จักกันดีมาจนถึงปัจจุบันก็คือเพลงเปิดที่มันแสนติดหูอย่างโอโดรุปงโปโกรินเพลงนี้นั่นแหละนะครับซึ่งแม้ปัจจุบันเราจะรู้จักเพลงโอโดรุเพลงนี้ในฐานะของเพลงเปิดสุดอมตะของเรื่องแต่ว่าถ้าเกิดใครติดตามมารุโกะมาตั้งแต่ยุคแรกๆก็คงจะรู้สึกว่าเพลงเปิดยุคแรกของมารุโกะมันไม่ใช่เพลงนี้นี่หว่าถูกต้องครับเพราะว่าเพลงเปิดเพลงแรกจริงๆของอนิเมะมารุโกะนั้นมีชื่อว่ายูเมะอิไปผลงานเดบิวต์ของศิลปินอย่างยูมิโกะอาริมะหรือว่าเซกิยูมิโกะนะครับเพลงยูเมะอิไปเนี่ยเป็นฝีมือการแต่งเพลงของอีกหนึ่งตัวแม่ซิตี้ป๊อปอย่างโทโมโกะอารันแล้วก็การทำทำนองเพลงของคุณเทสึโร่โอดะด้วยซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงเดียวของมารุโกะนะที่ไม่ได้เขียนเนื้อร้องโดยคุณซากุระโมโมโกะผู้เขียนเรื่องมารุโกะซึ่งเพลงเปิดเนี่ยมันน่าจะเป็นเพลงที่คนไทยคุ้นหูพอสมควรเพราะว่ามันมีเวอร์ชันไทยที่ฟังแล้วก็เพราะมากๆด้วยนะครับซึ่
ซึ่งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเวอร์ชั่นที่ทำขายโดยช่อง3นะครับและนักร้องเนี่ยตามข้อมูลก็คือคุณปุ๊กปิ๊กวริศราประภายนนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็มาควบคู่กับอีกเพลงหนึ่งนั่นก็คือเพลงตอนจบของเรื่องในตอนยุคแรกครับก็คือเพลงในตำนานที่ชื่อว่าเพลงโอโดรุโปโปโครินโดยศิลปินที่มีชื่อว่า BB Queen เพลงนี้นั่นเองซึ่งเพลงจบก็มีเวอร์ชันภาษาไทยเช่นเดียวกันครับชื่อว่าเพลงชาลาลานะครับเพียงแต่เราร้องไปว่าลาลาชาลาลาพร้อมเมื่อไรก็ร้องแต่ว่าเท่าที่จำความรู้สึกในยุคนั้นได้นะเอาแค่ในประเทศไทยนะครับตามความรู้สึกคือเพลงเปิดอย่างเพลงเก็บฝันเพลงนี้ค่อนข้างเป็นที่รู้จักโด่งดังกว่าเพลงปิดอย่างเพลงชาลาลาอยู่พอสมควรด้วยความที่เพลงมันแปลออกมาแล้วมันดูสวยงามละมุนเป็นเพลงของเด็กสาวส่วนเพลงชาลาลาเนี่ยชวนกันไปบ้านมารุโกะมันจะดูโจ๊ะโจ๊ะกว่าแต่ในญี่ปุ่นแล้วครับกลับกันเลยครับเพลงโอโดรุโปโปโครินเพลงนี้กลายเป็นเพลงปิดที่เป็นตำนานที่โด่งดังมากกว่าเพลงเปิดเพลงแรกอย่างยูเมอิไปมากๆทำให้ยุคนั้นคุณเซกิยูมิโกะไม่เคยร้องเพลงยูเมอิไปออกทางรายการทีวีเลยเพราะเธอบอกว่าเพลงของเธอถูกความดังของเพลงโอโดรุเพลงนี้เบียดตกไปเลยกว่าที่เธอจะได้มาร้องเพลงนี้ออกทีวีจริงๆก็เวลาผ่านไปนานถึง34ปีครับเธอได้มาร้องในรายการทีวีครั้งแรกในปี2024ที่ผ่านมานี่เองโอเคมาถึงเพลงในตำนานที่เราจะมาพูดถึงกันอย่างเพลงโอโดรุโปโปโครินเพลงนี้ครับเพลงนี้ถูกวางไว้ให้เป็นเพลงปิดของเรื่องนะครับแล้วก็ถูกใช้ในยุคแรกเพียงแค่ถึงตอนที่66เท่านั้นในขณะที่เพลงเปิดอย่างยูเมอิไปนั้นใช้ยาวไปจนจบเฟสแรกของอนิเมะในตอนที่142เลยนะครับเพลงโอโดรุเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่เขียนเนื้อร้องโดยคุณโมโมโกะซากุระผู้เขียนเรื่องนี้นั่นแหละซึ่งเอาจริงก็ไม่น่าแปลกใจนะเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีความสามารถในการเขียนเพลงอยู่แล้วโดยเธอเขียนเพลงกับซีรีส์มารุโกะของเธอแทบทุกเรื่องแล้วก็เคยเขียนเพลงให้กับศิลปินคนอื่นเยอะแยะมากมายนะครับโดยศิลปินผู้ร้องเพลงนี้อย่าง BB Queen นั้นจริงๆแล้วถือว่าเป็นยูนิตเฉพาะกิจนะครับซึ่งยูนิตเนี้ยตั้งใจจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำเพลงนี้โดยเฉพาะเป็นวงชั่วคราวเพื่อทำเพลงจบเฉยๆไม่ได้กะว่าจะดังอะไรหรอกเพราะว่าตัวคุณเทสซิโร่โอดะที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็คนทำนองทั้ง2เพลงเปิดเพลงปิดนั้นก็ค่อนข้างหมายมั่นปั้นมือกับเพลงเปิดอย่างยูเมอิไปมากกว่ากะใช้ไปยาวๆเลยส่วนเพลงจบก็ขำๆกันไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนละปาโอดะก็เลยไปตั้งวงขำๆมาทำเพลงเดียวนี้นะครับว่าแล้วก็เลยไปดึงเอาคนนู้นคนนี้จากค่ายเป็นพวกแบ็กอัพต่างๆคอรัสนักร้องไกด์หรือว่านักดนตรีที่ไม่ได้ออกเดบิวต์เป็นศิลปินเอามาทำเพลงเนี้ยชื่อวงก็เรียกว่าตั้งลวกๆส่งๆไปเพราะว่าก็รู้ตัวว่าเขาไม่ได้เป็นวงหลักตั้งไปเดี๋ยวก็ยุบนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อแบบลวกๆว่า BB ซึ่งก็มีที่มาจากชื่อต้นสังกัด Being กับค่ายเพลงในตอนนั้นอย่าง BMG Rooms นะครับพอมี BB มาแล้วก็เลยเอาไปล้อกับชื่อศิลปินบลูส์ชื่อดังของอเมริกาอย่าง BB Kings นั่นเองก็เลยกลายเป็น BB Queen ขึ้นมาขำๆนะครับนอกจากนี้ชื่อนี้ก็เหมือนกับเป็นการประชดประชันวงตัวเองไปด้วยว่าเฮ้ยวงเราเกิดจากการเอาคนเกรด B ของค่าย Being นะพวกคนที่อยู่เบื้องหลังไม่มีแสงส่องมาถึงอย่างพวกเราเอามารวมวงกันชื่อวงก็ประชดประชันก็เกรด B วงเกรด B ว่างั้นเถอะถ้ามันเป็นชื่อวงจริงๆเนี่ยเรามาตั้งชื่อประชดประชันล้อเลียนอะไรแบบนี้มันคงโดนปัดตกไปแล้วนะครับแต่ด้วยความที่ตอนนั้นวงนี้มันเป็นวงขำๆที่ไม่มีใครสนใจอะไรอยู่แล้วก็เลยไม่มีใครสนใจจะโต้แย้งอะไรสุดท้ายก็เลยกลายเป็นชื่อ BB Queens แบบงงๆออกมาสมาชิกก็จะเรียกว่ามีกี่คนดียืดๆหดๆนะคือตอนแรกไม่ได้เปิดหน้าศิลปินด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในยุคหลังเนี่ยถ้าจะนับจริงๆสมาชิกรวมจริงๆก็น่าจะมีราวๆ 7-8 คนโดยมีคุณยูอิโกะซึโบคุระนะครับนักร้องนำผู้หญิงที่เราอาจจะเห็นเขาแต่งตัวมีคาแรคเตอร์แบบนี้กับคุณฟุซาโนะสุเกะคนโดะนะครับเป็นมือกีตาร์นอกจากนั้นก็มีนักดนตรีอีก3คนแล้วก็มีแก๊งคอรัส3สาวด้วยนะครับซึ่งตอนหลังเรียกกันว่า BB Sister ก็รวมเป็น8เนาะซึ่งตอนนั้นคุณคนโดครับมือกีตาร์โดนโยนตำแหน่งหัวหน้าวงมาให้แบบงงๆนะครับก็โอเคเป็นแกนหลักของวงก็ได้มารวบรวมไอ้พวกคนเกรด B ในค่ายมาทำเพลงนี้กันเขาก็อัดใช้เทคนิคอะไรต่างๆเทคนิคการเร่งสปีดเทปอะไรให้มันดูตลกเป็นเทคนิคที่เพลงอนิเมะในยุคนั้นนิยมทำกันนะครับเพลงก็เป็นเพลงจบแสงไม่ส่องเท่าเพลงเปิดอยู่แล้วเราอยากทำอะไรตลกก็ทำกันไปอย่างเต็มที่คุณโอดะโปรดิวเซอร์ก็โอเคอยากทำอะไรก็ช่วยทำให้มันตลกออกมาเลยนะครับแต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลยก็คือแม้มันจะไม่มีงบในการโปรโมทเพลงนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าอีเพลงปิดเพลงเนี้ยมันดังขึ้นมาเฉยเลยครับมันใช้เวลาเพียงแค่6 เดือนหลังจากที่อนิเมะตอนแรกฉายไต่เข้าไม่อยู่ใน10อันดับแรกของ Oricon Chart เฉยเลยดังนั้นที่เพลงเปิดอย่างยูเมอิไปที่พวกเขาตั้งใจให้ดังนั้นมันเคยเข้าชาร์ตเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ได้เพียงแค่อันดับ50บนชาร์ตรายสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับแต่เพลงโอโดรุโปโปโครินเพลงเนี้ยพอเข้าสู่ท็อป 10 แล้วมันก็เดินหน้าไต่อันดับคว้าอันดับ1บนชาร์ตมาได้ถึง7ครั้งแถมทำยอดขายทะลุล้านไปได้ในปีนั้นเลยนะครับรวมถึงมันขึ้นมาเป็นเพลงอันดับ1ในปี1990ทันทีสถิติที่เพลงนี้ทำไว้ทำให้ปัจจุบันถ้าเกิดมีการจัดอันดับเพลงฮิตตลอดกาลทีไรมันก็จะ
ต้องกลับมาติดชาร์ตอยู่ตลอดส่งผลให้เพลงนี้ได้รับรางวัลมากมายหลังจากนั้นนะครับทั้งเพลงยอดเยี่ยมเนื้อร้องยอดเยี่ยมทำนองและการเรียบเรียงยอดเยี่ยมรวมถึงรางวัลของอีวงเกรด B เฉพาะกิจที่มีชื่อตลกอย่าง BB Queens วงนี้ด้วยแต่ปัญหาก็คือเดิมอีวงเนี่ยมันเป็นวงเฉพาะกิจไงทำให้ไม่มีใครคิดจะมารวมตัวกันจริงๆทำวงจริงๆหรือว่าไปออกรายการออกคอนเสิร์ตอะไรหรอกแต่พอปรากฏว่าเพลงมันดังมากๆอ่ะทุกรายการก็ติดต่อใหญ่เลยให้ไปร่วมรายการตอนแรกอ่ะพวกเขาก็พยายามปฏิเสธมาตลอดว่าแบบเราไม่สามารถไปออกรายการได้หรอกอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ทนความคิดไม่ไหวก็เลยแต่งหน้าแต่งตามาออกรายการกันกลายเป็นลุคของ BB Queens อย่างที่เราเห็นนั่นเองครับผลพวงของความซวยอีกอย่างของความดังอย่างไม่ตั้งใจนี่ก็คือปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับคือตอนแรกมันเป็นเพลงที่ไม่มีใครคิดว่าจะดังอยู่แล้วทำให้ลิขสิทธิ์ของเพลงนี้กับตัวศิลปิน BB Queens เนี่ยมันมั่วซั่วกันไปหมดครับคืออย่างตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะให้คนร้องเป็นผู้หญิงนะแต่วางว่าจะให้คุณคุริบายาชิเซอิจิโร่นักร้องของค่ายนั้นมาร้องแต่ว่าในวันอัดเขาดันไปต่างประเทศหวยก็เลยมาออกที่คุณซึโบคุระซึ่งเป็นคนร้องไกด์ของค่ายอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเธอก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากงานเดิมที่เธอเคยทำนี่หว่ามันก็เหมือนตอนร้องไกด์แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเสียงของเธอไปขายก็โอเคเพลงมันก็คงไม่ได้ดังอะไรก็เซ็นสัญญารับเงินเป็นก้อนเป็นจ็อบไปนะครับทำเสร็จร้องเสร็จก็จบงานกันไปในขณะที่ตอนนั้นคุณคอนโดมือกีตาร์ในฐานะหัวหน้าโปรเจกต์นี้เลือกเซ็นสัญญาในแบบที่เป็นขอส่วนแบ่งจากยอดขายก็แล้วกันซึ่งถ้าเกิดขายไม่ได้ก็เจ๊งครับเงินไม่ได้แต่ปรากฏว่าการเซ็นสัญญาแบบแบ่งยอดขายของคุณคอนโดนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตของเขาเพราะเพลงมันดังมากแล้วก็ทำยอดขายได้อย่างถล่มทลายมันก็เลยส่งผลให้รายได้ของสมาชิกในวงในตอนนั้นคือแตกต่างกันมากรับเงินไปจ็อบเดียวจบกับคนที่แบบรับเงินต่อเนื่องเงี้ยมันก็เลยดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่กับคนร้องนะครับแต่ว่าทางค่ายก็ใจดีครับพอเห็นเหตุการณ์มันเกินความคาดหมายแบบนี้ก็เลยตัดสินใจทำสัญญาใหม่โดยการแบ่งค่าลิขสิทธิ์ให้กับนักร้องเพลงนี้ในเวอร์ชั่นที่เขาผลิตซ้ำออกมาใหม่นั่นเองครับเรียกว่าก็วินกันทุกฝ่าย BB Queens จากวงเกรด B ที่ไม่มีแสงส่องถึงก็กลายเป็นศิลปินขึ้นมาจริงๆพวกเขาและเธอออกสตูดิโออัลบั้มแบบออริจินอลอัลบั้มออกมาอีกถึง5อัลบั้มกับอีก9ซิงเกิลหลังจากนั้นในขณะที่ BB Queen Sister หรือว่าแก๊ง3สาวคอรัสของวงก็กลายมาเป็นวงมิเกะนะครับอีกหนึ่งในวงไอดอล3คนในตำนานของค่าย Being ต่อมาหลังจากนั้นและปัจจุบันนักร้องของวง BB Queens อย่างยุยโกะซึโบคุระกับมือกีตาร์ของวงอย่างคุณคอนโดก็ยังคงออกงานคู่กันด้วยเพลงดังเพลงนี้อยู่ตลอดเลยครับแล้วอีเพลงโอโดรุปมโปโครินเพลงที่ทำออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจจะดังเพลงนี้มันดังได้เพราะอะไรกันอย่างแรกเลยคือเนื้อเพลงของมันมีความแบบแปลกประหลาดอย่างเดสกาอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพลงเวอร์ชันไทยที่แปลเป็นชวนกันไปบ้านมาอารุโกะอันนั้นคือเนื้อที่แต่งโดยไม่ได้เกี่ยวกับเวอร์ชันออริจินอลเลยนะครับเอาจริงเพลงเวอร์ชันไทยผมว่าเข้าใจง่ายกว่ามากแต่เวอร์ชันออริจินอลนั้นจะพูดถึงเรื่องราวบ้าบอที่พูดถึงว่าไม่ว่าจะเจอเรื่องราวบ้าบอยังไงก็มาเต้นรำกันเถอะเต้นจนแบบโอ้ยท้องหิวแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื้อเพลงมันก็จะพูดถึงอะไรแปลกๆพูดถึงเอดิสันพูดถึงอะไรไปเรื่อยเปื่อยเรียกว่าไม่ต้องสนใจตีความหมายแบบคำต่อคำหรอกนะแต่ว่าด้วยความแปลกประหลาดแล้วก็เนื้อร้องที่ตลกของมันเนี่ยเขาว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่มันดังได้ก็เพราะว่ากระแสเพลงตลกแบบที่ไม่ต้องมีสาระอะไรมากมันกำลังมาในยุคนั้นครับเนื้อหาที่มันดูแล้วตลกโปกฮาแต่ก็ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยโลกมันก็ไม่จำเป็นต้องจริงจังเสมอไปเต้นไปหัวเราะไปใช้ชีวิตแบบง่ายๆสนุกกับสิ่งเล็กๆรอบตัวแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วนี่หว่าแต่จริงๆแล้วมันจะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำโดยไม่ได้ตั้งใจจะทำแค่ไหนนะแต่ว่าเบื้องหลังการทำเพลงนี้ก็ไม่ได้ช่วยนะครับเพราะว่าป๋าโอดะนั้นเขาบอกว่าในตอนแรกที่ทำเพลงนี้เขาดูการ์ตูนก่อนแล้วก็นึกถึงลูกสาววัยใกล้เคียงกับมารุโกะเลยก็เลยทำเพลงของมารุโกะทั้งเพลงเปิดและเพลงปิดออกมากะว่าทำเพื่อลูกครับลูกจะต้องดีใจแล้วเขาตั้งใจจะให้เพลงเปิดแล้วก็เพลงปิดนั้นเป็นขั้วตรงข้ามกันครับเพลงยูเมะอิไปเพลงเปิดนั้นเป็นเพลงที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ใสซื่อของเด็กในขณะที่โอโดรุเพลงปิดนั้นเป็นเพลงที่แสดงความแปลกประหลาดแสนซนของมารุโกะนั่นเองซึ่งสุดท้ายเพลงแสนซนเพลงนี้กลับเอาชนะใจคนดูได้นะครับแต่คุณโอดะบอกว่าแม้เพลงนี้จะดังจนกลายเป็นตำนานทุกคนรู้จักแต่ลูกสาวของเขาที่เขาตั้งใจแต่งเพลงให้นั้นกลับไม่เห็นดีใจหรือว่าสนใจเพลงนี้เลยทำเอาเฟลไปเลยนะครับซึ่งแม้ป๋าโอดะจะบอกว่าทำนองมันแต่งโคตรง่ายเลยไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำมั้งแต่ว่าขั้นตอนที่ยากจริงๆก็คือการเรียบเรียงดนตรีเรียบเรียงเสียงคอรัสอะไรต่างๆนะครับเพลงนี้นั้นก็มีการใช้เรฟมาจากเพลง Come and Get Your Love นะครับของ Redbone มีการนำเอาองค์ประกอบของดนตรีโซลแล้วก็บลูมาใช้ด้วยทำให้นักร้องอย่างคุณยุยโกะนั้นก็ร้องค่อนข้างยากอยู่ตอนร้องต้องใช้เอฟเฟกต์ทำให้เสียงเธอนั้นดูเหมือนเด็กด้วยนะครับซึ่งในตอนแรกเพลงนี้ก็เป็นเพลงเอนดิ้งที่ใช้ถึงตอนที่66เท่านั้นแล้วก็มีการเปลี่ยนเพลงไป
แต่ว่าตอนหลังก็มีการนำเพลงนี้กลับมาใช้เป็นเพลงเปิดของเรื่องแล้วก็ยิงยาวมาถึงปัจจุบันแบบไม่เปลี่ยนแปลงครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแค่นักร้องเท่านั้นที่มาร้องเพลงนี้ซึ่งมีหลายเวอร์ชันมากๆทั้งเวอร์ชันของคุณคาเอล่าคิมูระE-Girls น้องเห็ดซากุระโกะโอฮาระในที่มาในตอนพิเศษนะครับหรือว่าวงสุดเกรียนอย่าง Golden Bomber โมโมอิโร่โครเวอร์ซัตแล้วก็ล่าสุดครับมันถูกส่งไม้ต่อให้กับขวัญใจมหาชนอย่างอาโดะนั่นเองซึ่งหลายคนในตอนแรกที่ได้ยินก็ตกใจว่าเอ๊ะพออาโดะมาร้องมันจะกลายเป็นเพลงเวอร์ชั่นโชว์เสียงแผดเผาพ่นไฟจนเด็กตกใจหรือเปล่าแต่ไม่เลยครับอาโดะก็พยายามร้องให้มันตลกกลายเป็นเวอร์ชั่นน่ารักแถมยังมีตัวละครของเธอโผล่มาอีกด้วยเรียกว่าเข้ากันดีสุดๆเลยและเชื่อว่าต่อจากนี้ตราบใดที่ยังคงมีเรื่องมารุโกะอยู่เพลงนี้ก็จะอยู่คู่กับเรื่องนี้ตลอดไปแต่จะเป็นศิลปินคนไหนมารับไม้ต่อก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรอยากพาไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งกดสมัครชีวิตกดตั้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายในเพลงโอโดรุปอมโปคุรินเพลงนี้นั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าไม่ว่าอะไรต่อมีอะไรทุกคนน่ะก็ต่างกำลังเต้นระบำกันอยู่ละไม่เคยลืมหรอกนะไม่ว่าเมื่อไหร่ว่าคุณเอดิสันน่ะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เรื่องแบบนั้นใครๆเขาก็รู้กันปีชาละเต้นระบำปงโปโกรินหิวข้าวจังเลยโว้ยนี่เรากำลังแปลอะไรอยู่วะเนี่ยจากคำเลยแล้วกันครับบายบายSummer snow あの日の涙が光に変わる時 Youngですか Summer snow 季節を